สวัสดีค่ะชวนทำขนมนมเนยง่ายๆกับ Easy Food by ชยาค่ะคลิปนี้มาชวนทำบราวนี่ค่ะสูตรบราวนี่หน้าฟิล์มเนื้อนุ่มฉ่ำทำทานเองได้ง่ายๆในครอบครัวเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกเรามาละลายเนยกับดาร์กช็อกโกแลตกันก่อนค่ะโดยแจ็คจะใส่เนยและดาร์กช็อกโกแลตในถ้วยที่ทนความร้อนเราก็นำไปเวฟค่ะเมื่อเนยละลายแล้วเราก็นำออกมาจากไมโครเวฟ แล้วก็คนเนยและดาร์กช็อกโกแลตให้เข้ากัน เมื่อคนจนเข้ากันดีแจ็คก็จะใส่ผงโกโก้ เสร็จแล้วแจ็คก็จะนำไปเข้าเวฟอีกรอบหนึ่งเพื่อให้ผงโกโก้ละลายเข้าดีกับช็อกโกแลตและเนย เวฟเสร็จแล้วก็นำออกมาแล้วก็คนให้โกโก้ละลาย คนจนกระทั่งส่วนผสมละลายเข้ากันดี จากนั้นเราก็จะพักช็อกโกแลตไว้ก่อนรอจนกระทั่งเกือบเย็น เมื่อช็อกโกแลตเริ่มอุ่นๆแล้วเราก็มาตีส่วนผสมของไข่และน้ำตาล ก็จะมีน้ำตาลทรายจะใช้เป็นน้ำตาลทรายที่นำไปป่นให้ละเอียด หรือน้ำตาลทรายเบเกอรี่ก็ได้ค่ะ จากนั้นใส่ไข่ลงไปตามด้วยกลิ่นและเกลือจะใส่เกลือเพียงเล็กน้อยนะคะ เพราะว่าวันนี้ใช้เป็นเนยเค็ม จากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด ตีไปสักประมาณ1 นาทีแจ็คหยุดเครื่องแล้วก็ปาดน้ำตาลที่เกาะอยู่ขอบโถลงมา จากนั้นก็ตีส่วนผสมต่อจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด ระหว่างที่ตีก็จะใช้สปีดปานกลางค่อนไปทางอ่อน สามารถหยุดเครื่องแล้วก็ใช้ไม้พายคนส่วนผสมก็จะช่วยให้น้ำตาลทรายละลายได้เร็วขึ้น ถ้ายังไม่ละลายก็ให้เราตีส่วนผสมต่อสลับกับการคนแบบนี้ไปเรื่อยๆจนกระทั่งน้ำตาลทรายละลายหมด วิธีเช็คก็ใช้นิ้วจิ้มลงไปในส่วนผสมสัมผัสดูว่าถ้าไม่มีเม็ดทรายๆก็คือละลายหมดแล้ว จากนั้นก็ใส่ช็อกโกแลตที่เราละลายไว้ลงไปทั้งหมดเปิดสปีดความเร็วต่ำตีส่วนผสมให้เข้ากันตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมต่อไปเราจะใส่แป้งจะใช้เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์หรือแป้งตาว่าวเทแป้งลงไปในตะแกรงร่อนแป้งจากนั้นก็ร่อนแป้งลงไปในชามส่วนผสมทั้งหมดเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากันด้วยไม้พายคนจนส่วนผสมเข้ากันดีต่อไปก็ใส่ช็อกโกแลตชิพลงไปหรือใครจะไม่ใส่ก็ได้แล้วก็คนให้เข้ากันคนจนเข้ากันดีแล้วเราก็จะนำไปเทใส่พิมพ์เตรียมนำเข้าอบค่ะพิมพ์ที่ใช้ในวันนี้จะเป็นพิมพ์ขนาด7x7x1 นิ้วทาเนยหรือน้ำมันที่ก้นพิมพ์จากนั้นวางกระดาษไขรองอบลงไปโดยตัดกระดาษไขให้สูงพอขอบพิมพ์เค้กเพื่อสะดวกในการยกออกจากถาดจากนั้นเทส่วนผสมลงไปในถาดได้ทั้งหมดท็อปปิ้งด้านบนด้วยอัลมอนด์สไลซ์ใส่ในปริมาณได้ตามชอบเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยอบที่อุณหภูมิ150องศาใช้ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจากวางไว้ชั้นล่างของเตาอบจะใช้เวลาอบอยู่ที่ประมาณ23นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตานำเค้กออกจากพิมพ์แล้วก็นำมาวางพักไว้ให้เย็นบนตะแกรงบราวนี่สูตรนี้จะมีความหน้าฟิล์มหนากรอบเนื้อนุ่มฉ่ำเมื่อพักไว้ให้เย็นแล้วแนะนำให้แช่ตู้เย็นสักประมาณ30นาทีบราวนี่จะอร่อยมากยิ่งขึ้นจะใช้ถาดขนาด7x7เพื่อนๆจะใช้ขนาดใกล้เคียงกันก็ได้บราวนี่เข้มข้นหอมอร่อยสูตรนี้ทำง่ายมากๆเพื่อนๆจะลดน้ำตาลลงก็ได้แต่ก็อาจจะมีผลต่อหน้าฟิล์มหรือไม่ฟิล์มขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ